สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเจ้า iPad mini 5 ครับเป็น iPad mini รุ่นแรกที่ใช้งานคู่กับ Apple Pencil ได้ด้วยครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดพร้อมๆกันครับติดตามครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัว iPad mini 5 นะครับทางด้านดีไซน์เนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับหน้าจอเป็นขนาด 7.9 นิ้วแล้วก็ตัวปุ่ม Touch ID เนี่ยยังคงใช้เป็นลักษณะที่กดลงไปได้นะครับไม่ใช่เป็นปุ่มลักษณะเดียวกับบน iPhone 7 หรือ iPhone 8 นะครับตรงนี้หลายคนอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับแต่อันนี้ก็คือ Apple ยังไม่ได้ทำออกมานะครับแล้วก็ตัวเครื่องรวมๆด้านนอกไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงสีที่เห็นอันนี้ก็คือตัวเครื่องสีทองนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงจริงๆสำหรับตัว iPad mini 5 ตัวนี้เนี่ยก็คือสเปคเครื่องครับมาใช้ตัวชิป A12 แล้วก็ RAM ในเครื่องเนี่ยมีมาให้3 กิกนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบตัวสเปคนะครับกับตัว iPad Pro เนี่ยตัว iPad Pro จะใช้เป็นชิป A12X แล้วก็มี RAM เริ่มต้นมาให้4 กิกส่วน RAM ในรุ่นความจุ1 TB ของ iPad Pro เนี่ยจะมี RAM ในเครื่องมา6 กิกนะครับถามว่า RAM ที่ต่างกันนะครับในทั่วๆไปเนี่ยก็คือ3 กิกในตัว iPad mini 5 หรือรวมทั้งในตัว iPad Air 3 ด้วยเนี่ยเทียบกับตัว iPad Pro ที่มี RAM 4 กิกตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรในการใช้งานบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับถ้าเป็นคนที่วาดรูปนะครับด้วยแอป Procreate ตรงนี้อาจจะเห็นผลนะครับก็คือเครื่องไหนที่มี RAM เยอะกว่านะครับก็คือสามารถสร้างเลเยอร์ได้เพิ่มขึ้นมากกว่านะครับในส่วนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย Apple ก็ยังลิมิตให้แอปต่างๆเนี่ยให้ใช้ RAM ได้อยู่ที่4 กิกนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นความจุ1 TB ของตัว iPad Pro เนี่ยที่มี RAM 6 กิกตรงนี้เนี่ย Apple ไม่เปิดให้ใช้งานในส่วนของ2 กิกที่เพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนนี้ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีความต่างอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าจะทำงานในลักษณะที่เป็นการวาดรูปในแอป Procreate นะครับส่วนอื่นที่พอจะทำให้เห็นนะครับว่ามีความแตกต่างกันนะครับระหว่าง RAM 3 กิกกับ4 กิกนะครับก็คืออย่างกรณีเช่นที่เราเปิด Safari ขึ้นมาแล้วเราเปิดหลายๆแท็บพร้อมๆกันอย่างเช่นเปิดสัก 20-30 เว็บโอ้โหหน้าต่างพร้อมๆกันลักษณะนี้นะถ้าเป็นเครื่องที่มี RAM 4 กิกตรงนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่พอเราเข้าออกแอปอื่นๆไปเนี่ยแล้วเราวนกลับมาที่ Safari ตรงนี้เนี่ยตัวหน้าเว็บเนี่ยมันจะยังไม่ refresh ลักษณะเนี้ยครับแล้วก็ถ้าเป็นเครื่องที่มี RAM 3 กิกก็มีโอกาสที่จะ refresh หน้าจอเนี่ยตอนที่เรากลับเข้ามา Safari เนี่ยได้มากกว่าอีกนิดหน่อยตรงนี้เองครับซึ่งถ้าในการใช้งานทั่วๆไปเนี่ย RAM 3 กิกกับ4 กิกตรงเนี้ยโหแทบจะไม่เห็นผลเลยครับในส่วนของ CPU A12 ที่อยู่ใน iPad mini 5 นะครับมีความแรงในส่วนของ Multi-Core เนี่ยน้อยกว่า A12X ใน iPad Pro เนี่ยอยู่ประมาณ 60% นะครับในส่วนนี้นอกเหนือจากส่วนของ CPU นะครับผมลองทดสอบ Benchmark ในส่วนของ Graphic Card หรือ GPU ด้วยนะครับในแอป Geekbench เนี่ยเพื่อดูว่าตัวเลขออกมาเป็นยังไงนะครับก็พบว่าตัวเลขเนี่ยของตัว iPad mini 5 ของ iPad Air 3 นะครับเทียบกับตัว iPad Pro 11 นิ้วนะครับตรงนี้เนี่ยตัวเลขของส่วนของกราฟิกการ์ดเนี่ยมีความต่างกันอยู่ประมาณ 100% เลยทีเดียวครับตามตัวเลขที่เห็นนะครับซึ่งไม่ใช่แค่แอป Geekbench ที่ผมทดสอบนะครับในแอป Antutu เองเนี่ยคะแนนออกมาก็ต่างกันโหอยู่เยอะมากอย่างของตัวiPad mini กับ iPad Air เนี่ยตัวเลขจะอยู่ประมาณ 350,000 370,000 ครับแต่พอเป็นตัว iPad Pro เนี่ยตัวเลขขึ้นกระโดดไปที่ 540,000 เลยทีเดียวครับถัดมาครับเรามาดูในส่วนของหน้าจอ iPad mini 5 นะครับ Apple ปรับมาใช้เป็นจอ PT Display นะครับเหมือนกับที่อยู่ใน iPad Pro แล้วก็ใช้เป็นตัวหน้าจอที่ตัวกระจกด้านนอกกับตัวชิ้นส่วนจอด้านในเนี่ยอยู่ชิดติดกันทำให้พอเราเขียนลงไปเนี่ยบนหน้าจอด้วย Apple Pencil เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเขียนอยู่บนหน้าจอจริงๆนะครับจะแตกต่างกับตัว iPad 9.7 นิ้วนะครับที่ตัวกระจกกับตัวชิ้นส่วนหน้าจอเนี่ยจะมีระยะห่างอยู่อีกประมาณนึงนะครับในส่วนนี้ซึ่งเนี้ยถ้าเป็นคนที่สังเกตหรือแบบถ้าใครที่ใช้ตัว iPad 9.7 นิ้วหรือแบบเคยไปลองที่ร้านเนี่ยแล้วรู้สึกว่าพอเราเขียนอยู่บน iPad 9.7 นิ้วทำไมมันดูเหมือนแบบเขียนแล้วมันมีระยะห่างระหว่างตัวกระจกกับตัวชิ้นส่วนหน้าจอตรงนี้เนี่ยตัว iPad mini 5 นะครับรวมถึงตัว iPad Air 3 ตรงนี้จะไม่เกิดอาการดังกล่าวเพราะว่าใช้เป็นหน้าจอแบบเดียวกับที่อยู่ใน iPad Pro แล้วครับในการทดสอบการแสดงสีสันของตัวหน้าจอของ iPad mini 5 นะครับตรงนี้เนี่ยผมลองเปิดหนังที่อยู่ใน Netflix ครับเอามาทั้ง3เครื่องเลยครับก็คือตัว iPad mini 5 ตัว iPad Air 3 นะครับแล้วก็ตัว iPad Pro 11 นิ้วตรงนี้เนี่ยลองมาเปิดหนังดูเลยว่าแบบให้มีความแตกต่างกันยังไงก็พบว่าต้องดูแบบเปรียบเทียบกันจริงๆครับถึงจะเห็นว่าตัว
iPad Pro เนี่ยแสดงสีสันได้แบบฉ่ำกว่ามีความสว่างมากกว่าแล้วก็เหมือนพวกสกินโทนเนี่ยจะแสดงผลได้ดีกว่าตัวหน้าจอของตัว iPad mini 5 กับตัว iPad Air 3 เนี่ยอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเป็นหนังนะครับอย่างเป็นแอนิเมชันเนี่ยที่ผมเปิดก็คือตัว Ultraman ที่อยู่ใน Netflix เนี่ยโอ้ตรงนี้มองไม่ออกเลยครับคือการแสดงผลออกมาเนี่ยเหมือนกันไม่ได้รู้สึกว่ามีข้อแตกต่างกันเลยครับนั่นคือหมายความว่าตัวหน้าจอของตัว iPad mini 5 เนี่ยโหแทบจะแบบเป็นคุณภาพเดียวกับที่อยู่ใน iPad Pro เลยครับถัดมาครับในส่วนของลำโพงที่เกี่ยวข้องกับการไว้ดูหนังฟังเพลงบนตัว iPad mini 5 ตรงนี้เนี่ยก็ผมทำเปรียบเทียบเสียงให้ดูนะครับระหว่างตัว iPad mini 5 เทียบกับตัว iPad Air 3 เนี่ยว่าเสียงดังเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับโดยทั้งคู่เนี่ยผมตั้งระดับเสียงเนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 80% ทั้งคู่นะครับลองฟังเสียงกันดูครับเป็นไงครับจากที่ได้ฟังเสียงตัว iPad mini 5 เทียบกับตัว iPad Air 3 เสียงที่ได้เนี่ยระดับความดังแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับใครที่อยากได้ตัวเครื่องที่แบบเป็น iPad แล้วแบบให้เสียงมันดังหน่อยตอนที่แบบจะดูหนังลักษณะนี้ดูใน YouTube ลักษณะเนี้ยตรงนี้เนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือต้องขึ้นไปเป็นในกลุ่มของ iPad Air 3 หรือไม่งั้นก็ต้องกระโดดไปเป็นตัว iPad Pro ที่เป็น4ลำโพงไปเลยตรงนี้นะครับเสียงที่ได้จาก iPad mini เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคครับมันให้เสียงที่โอเคในเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ Apple ควรจะปรับปรุงให้ได้เหมือนกับที่อยู่ใน iPad Air 3 ที่แบบเสียงมันดังได้มากกว่านี้อีกพอทำได้เท่านี้ผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้รู้สึกผิดหวังแต่รู้สึกว่าควรจะทำได้ดีกว่านี้อีกประมาณนี้มากกว่านะครับในภาพรวมก็คือตอนที่เอามาดูหนังเนี่ยก็สำหรับผมเองก็จะรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างเบาไปนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยก็ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับคนที่สนใจจะซื้อนะครับถัดมาครับเรามาพูดถึงเรื่องการใช้งานคู่กับตัว Apple Pencil สำหรับตัว iPad mini 5 กันครับก็คือตรงนี้เนี่ยจากที่ผมใช้งานมาผมว่ามันเวิร์กมากครับด้วยความที่ตัวเครื่องมันเล็กนะครับแล้วก็สามารถถือมือเดียวได้ลักษณะนี้ตรงนี้เนี่ยกลายเป็นว่าผมสามารถที่จะหยิบขึ้นมานะครับแล้วผมสามารถจดโน้ตได้เลยแบบมือลอยๆอยู่บนอากาศลักษณะนี้โดยที่รู้สึกว่ามันจดได้สะดวกนะมันจะแตกต่างกับการหยิบตัว iPad Pro หรือแม้กระทั่งตัว iPad Air 3 ที่ออกมาคู่กันเนี่ยโอเคว่าทั้ง2เนี่ยตัวเครื่องมีขนาดใหญ่ตัวหน้าจอขนาดใหญ่กว่าแต่คือการจะหยิบมาแล้วแบบจดโน้ตมือเดียวแบบลอยๆอยู่บนอากาศลักษณะเนี้ยมันทำได้ยากกว่าครับตรงเนี้ยก็เลยเป็นข้อได้เปรียบนะครับสำหรับคนที่อยากได้เครื่องเล็กๆแล้วแบบอยากจดโน้ตไปด้วยได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยตัว iPad mini 5 ตอบโจทย์มากครับส่วนเรื่องตัว iPad mini 5 รวมถึงตัว iPad Air 3 เนี่ยที่ไม่มีฟีเจอร์หน้าจอโปรโมชั่น 120Hz ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มนะครับตรงนี้ผมทำเปรียบเทียบให้ดูนะครับระหว่างการเขียนทั่วๆไปเนี่ยในระดับความเร็วของวิดีโอปกตินะครับลองดูเนี่ยคุณเห็นความแตกต่างหรือเปล่าว่าแบบมันมีข้อแตกต่างกันระหว่างที่ผมเขียนอยู่บนหน้าจอ iPad mini 5 เทียบกับตัว iPad Pro ผมวาดเส้นลักษณะเดียวกันเหมือนกันคล้ายๆกันเนี่ยให้ดูเลยครับคือถ้ามองแล้วไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างเนี่ยแสดงว่าคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตัวฟีเจอร์โปรโมชั่น 120Hz เนี่ยมันจำเป็นก็ได้ครับสิ่งที่ทำให้ดูเนี่ยก็คือเป็นการใช้งานแบบทั่วไปเลยที่แบบเราแบบเห็นด้วยตาเปล่าลักษณะนี้ครับคือถ้ามองแล้วเนี่ยดูไม่ออกก็แสดงว่าแบบตัวโปรโมชั่น 120Hz อาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับคุณก็ได้นะครับสิ่งที่ทำให้ตัวiPad Pro เนี่ยเป็นที่ต้องการว่ามันมีโปรโมชั่น 120Hz เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบเป็นซีเรียสที่เป็นลักษณะที่เป็นนักวาดที่เป็นสายซีเรียสที่แบบรู้สึกว่าการเขียนเนี่ยมันควรจะ feeling เหมือนกับการเขียนด้วยดินสอหรือปากกาจริงๆไม่ใช่ว่าแบบเส้นมันตามหลังมาลักษณะนี้ครับซึ่งเนี้ยผมทำเป็นวิดีโอสโลโมชันให้ดูนะครับว่าแบบข้อแตกต่างระหว่างตัวจอที่มี 120Hz บน iPad Pro เนี่ยเทียบกับตัว iPad mini 5 ตัวอย่างตรงเนี้ยมันจะเห็นข้อแตกต่างพอเราทำเป็นสโลโมชันก็คือเส้นที่เราตวัดไปนะครับ
ถ้าเป็นบน iPad mini เนี่ยเส้นมันจะมีแบบความห่างจากหัวปากกาหัว Apple Pencil เนี่ยอยู่ประมาณนึงครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็น feeling ที่แบบรู้สึกว่าเส้นมันไม่ตามหลังหรือแบบไม่แบบ real time เท่ากับตัวจอ iPad Pro ที่แบบเส้นมันจะอยู่แบบตามหลังตัวหัว Apple Pencil เนี่ยอยู่แบบไม่เยอะมากตรงนี้มันจะเป็นเรื่อง feeling ให้มันเหมือนแบบเราเขียนอยู่บนกระดาษอยู่บนใช้ปากกาใช้ดินสอจริงๆลักษณะนี้มากกว่าซึ่งถ้าคุณไม่ได้เป็นสายซีเรียสขนาดนั้นเนี่ยการใช้งานตัว iPad mini 5หรือตัว iPad Air 3 ในการวาดรูปเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วครับถัดมาครับในเรื่องแบตเตอรี่ของตัว iPad mini 5 นะครับ Apple ใช้หลักเกณฑ์ว่าชาร์จแบตเตอรี่1ครั้งสามารถใช้งานได้ประมาณ10ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้มาตั้งแต่ iPad รุ่นแรกแล้วครับซึ่งสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าทำได้ตามเกณฑ์นะครับเพียงแต่ว่าจะมากกว่านี้อีกนิดหน่อยหรือทำได้น้อยกว่านี้เนี่ยตรงนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนแล้วครับว่าแบบมีการใช้งานหนักหน่วงมากแค่ไหนนะครับถ้าเล่นเกมหรือแบบดูหนังฟังเพลงเยอะๆหรือแบบใช้งานเครื่องเยอะๆตรงนี้เนี่ยก็เป็นได้ว่าจะใช้งานได้ต่ำกว่า10ชั่วโมงนะครับส่วนที่ผมอยากพูดถึงก็คือเรื่องของตัวอะแดปเตอร์มากกว่าครับในกล่องของตัว iPad mini 5 เนี่ย Apple ให้เป็นตัวอะแดปเตอร์แบบ10วัตต์ซึ่งเนี่ยเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับส่วนตัวผมเองผมรู้สึกว่า Apple ให้เป็นแบบอะแดปเตอร์18วัตต์เหมือนกับตัว iPad Pro ไปเลยได้ไหมตรงนี้เนี่ยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจากที่ผมวัดกำลังไฟนะครับตัว iPad mini 5 เนี่ยสามารถที่จะรับไฟได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18-20 วัตต์ซึ่งตรงเนี้ยถ้าใช้ตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นตัว18วัตต์ที่เป็นสาย USB-C to Lightning ตรงนี้เนี่ยจะสามารถชาร์จไฟได้เร็วกว่าตัวอะแดปเตอร์10วัตต์อยู่อีกพอสมควรเลยครับซึ่งเนี้ยเป็นเรื่องน่าเสียดายที่ Apple ไม่ยอมให้ตัวอะแดปเตอร์18วัตต์มาในกล่องนะครับถัดมาในส่วนของกล้องถ่ายรูปของตัว iPad mini 5 นะครับกล้องด้านหลังเป็น8ล้านพิกเซลนะครับถ้าเทียบกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องที่ Apple แทบจะไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะครับในส่วนนี้สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยกล้องใน iPad ผมจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมรู้สึกว่ากล้องใน iPad เนี่ยมันเป็นส่วนเสริมที่แบบมีไว้แบบเผื่อแบบถ่ายอะไรนิดหน่อยมากกว่าในบางจังหวะซึ่งผมเชื่อว่าคนที่จะซื้อ iPad เนี่ยน่าจะมีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปได้ดีกว่า iPad อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ซึ่งส่วนตัวผมเองจากที่ได้ทดสอบนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆแล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะทำได้ที่ระดับ Full HD ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้พอเพียงนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแบบโหมันแจ่มว้าวอะไรนะครับในส่วนนี้ถ้าใครที่อยากจะเน้นกล้องในตัว iPad เนี่ยว่ามันดีขึ้นหรือยังมันแจ๋วขึ้นหรือยังตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ในระดับที่โอเคพอใช้งานได้นะครับอย่าคาดหวังว่ามันจะแบบรูปภาพหรือวิดีโอที่ถ่ายด้วย iPad เนี่ยจะออกมาดีนะครับโดยรวมนะครับเท่าที่ได้ใช้งานตัว iPad mini 5 คู่กับตัว Apple Pencil มาระยะหนึ่งนะครับผมถือว่าเป็นคู่คอมโบที่โอเคมากครับลงตัวมากสำหรับคนที่ชอบเขียนตัวหนังสือแบบแล้วอยากได้จอแบบไซส์แบบไม่ใหญ่มากพกพาได้สะดวกลักษณะเนี้ยหยิบออกมาจากกระเป๋าเนี่ยถือมือเดียวแล้วเราก็จดโน้ตได้เลยลักษณะเนี้ยตรงเนี้ยถือว่าตอบโจทย์คนกลุ่มนี้มากครับรวมถึงคนที่แบบอยากได้เครื่องที่แบบไว้เลคเชอร์ในคลาสเรียนหรือแบบอยู่ในห้องประชุมลักษณะนี้ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับสิ่งที่ผมใช้ในงานเนี่ยแล้วผมนึกถึงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่แบบต้องอ่านตัวเอกสาร PDF บ่อยๆลักษณะนี้ด้วยความที่ตัวเครื่องเล็กแล้วเราถือมือเดียวได้ลักษณะนี้เราสามารถที่แบบเดินไปหรือแบบอยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ยหยิบขึ้นมาปุ๊บเราแบบเปิดเอกสารเราอ่านมือเดียวได้โดยที่แบบเราไม่ต้องกลัวเครื่องตกพอเราแบบอ่านมือเดียวซึ่งมันจะทำไม่ได้กับตัวเครื่องใหญ่ที่เป็นตัว iPad Pro หรือตัว iPad Air 3 ที่มันเครื่องใหญ่เราอาจจะต้องประคอง2มือลักษณะนี้ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์คนอีกกลุ่มหนึ่งด้วยที่ชอบอ่านตัวแบบ PDF ด้วยนะครับสิ่งที่ผมใช้งานมาแล้วผมรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์นะครับก็คือกลุ่มคนที่วาดรูปจะรู้สึกว่าตัวหน้าจอเนี่ยมันเล็กมากไปหน่อยกับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่ชอบนำรูปภาพเนี่ยมาตกแต่งรูปเนี่ยใน iPad คือถ้าใช้กลุ่มที่เป็นแอปชื่อแอป Affinity Photo หรือตัว Pixelmator Photo ลักษณะนี้จะรู้สึกว่าตัวหน้าจอของ iPad เนี่ยพอเราแบบเปิดรูปขึ้นมาแบบจะ retouch หรือแบบตกแต่งรูปเนี่ยรูปที่เห็นเนี่ยบนหน้าจอมันจะดูเล็กไปนิดนึงนะครับตรงนี้ก็ถ้าเป็นกลุ่มลักษณะนี้ก็คือต้องไปเลือกตัว iPad Air หรือไม่งั้นก็เป็น iPad Pro ไปเลยนะครับตัวเครื่องที่เป็น64 กิกนะครับหลายคนอาจจะกังวลว่ามันจะพอใช้ไหมสำหรับผมเองเนี่ยก็ตัวนี้64 กิกเหมือนกันก็เปิดใช้งานขึ้นมาเนี่ยพื้นที่เหลือใช้งานจริงอยู่ประมาณ53 กิกนะครับก็ลองเลือกกันดูว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่เนี่ย53 กิกเนี่ยพอใช้หรือเปล่าถ้าไม่พอก็กระโดดไปเป็นตัวความจุที่มากกว่านี้นะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว iPad mini 5 ครับสวัสดีครับ